ผมจ่ายโบนัสให้กับทีมที่ทำช่อง YouTube ของผมโบนัส20 ล้านด้วยการ buy in main eventสวัสดีครับผมเต้นครับวันนี้เราก็มาอยู่ในรายการ APT อีกเช่นเคยซึ่งรายการนี้จะพิเศษกว่าครั้งอื่นๆนะครับเพราะว่าผมจ่ายโบนัสให้กับทีมที่ทำช่อง YouTube ของผมนะครับด้วยการ buy in main event ถ้าสมมติชนะก็จะได้เงินรางวัลไปเต็มๆเลยไม่ว่าจะเป็นทีมกล้องกราฟิกมีหลายๆทีมนะครับเรามาดูกันว่าทีมไหนจะเข้าไปลึกที่สุดนะครับก็ต้องบอกว่าโบนัสนี่คือเหมือนจ่ายโบนัสปลายปีเลยนะใครจะได้ถึง10 กว่าล้านหรือโบนัสใครจะไม่ได้เลยก็ต้องมันอยู่ที่ฝีมือนะครับว่าเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปได้มากน้อยขนาดไหนเรามาดูกันครับว่าดีพาร์ตเมนต์ไหนหรือตำแหน่งงานไหนจะทำผลงานได้ออกมาดีที่สุดนะครับต้องไปติดตามชมกันในคลิปนี้ครับโดยผู้เข้าแข่งขันคนแรกของเราคือแซมนะครับผู้ที่เล่นเมนอีเวนต์เดบีซึ่งแซมปกติแล้วทำหน้าที่กราฟิกและตัมเนลให้กับช่องของเรานั่นเองที่เห็นมานะครับก็จะเป็นแซมนั่นเองต้องบอกว่าแซมมีพื้นฐานโป๊กเกอร์อยู่แล้วและครั้งนี้ได้เล่นโต๊ะจริงคนแรกและแบกความมั่นใจของทีมเราเข้าไปเล่นคนแรกและคนถัดมานะครับคือพี่นัทหรือโปรดิวเซอร์ของเรานั่นเองซึ่งพี่นัทเองก็ติดตามผมมาเป็นปีนะครับที่ไป WSOP ไป Triton พี่นัทน่าจะเป็นคนที่เก็บเกี่ยวประสบการณ์ได้มากที่สุดเหมือนกันซึ่งพี่นัทเนี่ยจะลงแข่งเมนอีเวนต์เดซีนะครับเป็นคนที่2และคนสุดท้ายนะครับเป็นพี่นิวนะครับซึ่งพี่นิวเนี่ยจะเป็นคนคอยจดแทนเห็นแอคชั่นต่างๆของผมต้องบอกพี่นิวก็เป็นอีกหนึ่งคนที่กุมความลับเลยว่าผมเล่นไพ่อะไรบ้างก็ต้องบอกพี่นิวเองก็ได้ลุ้นครับพี่นิวเองจะเป็นคนสุดท้ายนะครับสำหรับทีมงานของเราโดยการเล่นเมนอีเวนต์เดย์ดีนะครับซึ่งทั้ง3คนนะครับก็ไม่เคยเล่นโป๊กเกอร์โต๊ะจริงกันมาก่อนเลยนี่เป็นครั้งแรกที่ได้เข้ามาเล่นโต๊ะจริงนะครับเราได้มีการปรับพื้นฐานนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเอาเปรียบคู่ต่อสู้เป็นเรื่องเรนหรือเป็นเรื่องพื้นฐานอื่นๆที่ควรเข้าใจครับก็มีการปรับพื้นฐานตั้งแต่ไทยและเป็นเวลาหลายชั่วโมงกันเลยทีเดียวเราไม่ได้มาแบบมั่วๆนะครับเรามาแบบคนเล่นโป๊กเกอร์โดยการศึกษามาแล้วและเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่ละคนใครจะคว้าเงินล้านกลับบ้านไปได้เป็นโบนัสปลายปีหรือเปล่าต้องไปคอยเอาใจช่วยกันแล้วเราก็มาถึงหน้าเคาน์เตอร์บายอินแล้วเดี๋ยวพวกเราจะไปบายอินกันโดยแซมนะครับจะเป็นคนลงคนแรกเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้กดดันครับผมปกติทำอะไรอยู่นะครับทำเนวครับถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นรูปปกก็คือนี่แหละผมเป็นคนทำเองครับคิดว่าจะเอาความสามารถในการทำรูปปกมาเปลี่ยนกับการใช้เล่นโป๊กเกอร์ยังไงได้บ้างครับความใจเย็นเพราะอะไรโดนแก้เยอะโดนเยอะครับผมเพื่อนๆเห็นอาจจะเห็นแบบว่าสวยๆอย่างนี้คือ7 ดาวนะครับโอเค anyway ยังไงก็ตามเดี๋ยวเราพาทุกคนไปลงแข่งกันเลยดีกว่าเดี๋ยวเราพาไปรับสมัครกันก่อนแล้วเรามาดูกันครับว่าแซมจะเข้าหรือเปล่าในรอบนี้ไปตื่นเต้นจัดอันนี้แซมลง B นิวลง D ผมลง C ก็คือ B C D ดูจะรอดไหมมาแล้วเมนอีเวนต์แรกในชีวิตที่เต็นสปอนให้ก็กราบครับผมเดี๋ยวไปดูกันเราอาจจะเป็นบริษัทที่จ่ายโบนัสปลายปีเยอะที่สุดก็ได้เพราะเราจ่ายโบนัส20 ล้านเป็นโบนัสเป็นแชมป์อีเวนต์หรือโบนัสจะไม่ได้อะไรเลยก็ต้องอยู่ที่ความรู้ที่เก็บเกี่ยวไปได้ครับครับตอนนี้เรามาย้ำกันอีกทีนะครับเราอยู่ในรายการ APT Main Event นะครับกับทุกคนในองค์กรของ YouTube Channel ของเราเดี๋ยวเราจะมาดูว่าใครจะไปได้ไกลที่สุดนะครับโดยผมเองเล่นออนไลน์เข้า Day 3ไปแล้วเรามาติดตามชมแต่ละคนกันว่าพี่นัท
แซมหรือพี่นิวเองจะเข้าไปถึงเดย์ไหนจะเข้าไปไฟนอลเทเบิลนั่งเจอกันหรือเปล่าแต่ถ้าสมมติเข้าไปไฟนอลเทเบิลเจอกัน4คนนี่สบายเลย สนุกเลย สนุกเลยแล้วเดี๋ยวเรายังมีเวลาอีกนิดนึงในการติวเข้มแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันมันเหมือนโดนกิเลสยั่วเย้าอ่ะเราต้องอย่าไปเล่นไพ่แบบพวกสเปซสปายเยอะๆโฟกัสเกมอ่ะเราต้องละทิ้งตรงนี้ให้ได้มากที่สุดพยายามเล่นตามจังหวะเล่นตามไพ่ก็พอสู้ตอนนี้อยู่ในเมนูเวนแล้วนะครับมาถึงแฮนด์แรกจำได้ดีครับผมคู่แจ็คอันนี้เรายิงเปิดตามปกตินะครับแจ็คจาก plus 1ลงมาก็ประเดิมด้วยคู่แจ็คเลยนะครับมาดูกันว่าจะดีหรือเปล่าก็มีพี่จีนนะครับคอมาแล้วก็พี่ใส่หมวกเนี่ยถามเลยแบบว่าเท่าไหร่อยู่เท่าไหร่3 เบ็ดมานะครับตรงนี้แจ็คเราคอ 100% อยู่แล้วนะครับเราจะไม่ฟูลเบ็ดตรงนี้เพราะว่า1คือเรายังมีอีกคนหนึ่งด้วยนะครับเป็นมัลติเวย์เขาอาจจะโฟลเบ็ดด้วยไซส์เวอร์แล้วเราอาจจะไม่อยากจะคออันนี้ก็คอตามกันไปนะครับเป็น3 เบ็ดพอตยังมึนๆกับ4ชิปอยู่นะครับมือใหม่แต่ก็ดีได้พี่ดิวเลอร์ช่วยเอาไว้นะครับฟลอปมาเป็นเอสตรงนี้คือแบบแจ็คไม่ชอบอยู่แล้วนะครับเรา3 เบ็ดคนที่เป็นเรเซอร์ที่เขาต้องเบ็ดเนี่ยแต่เขากลับเช็คตรงนี้ผมเลยคิดว่าผม pretend A ดีกว่านะครับจัดไป 40%แล้วก็โชคดีที่พี่ทั้ง2คนเขาหมอบแล้วก็หมอบครับตัวนี้เล่นแอคชั่นหนักคนที่อาจจะรู้ไม่ค่อยมีเลยเราหาชิปยากมากคือเราต้องเล่นแบบไทยจัดๆเลยยากแต่มันอันนี้คือทีเด็ดแฮนด์นี้ถ้าให้พูดตรงๆนะพอได้กลับมาที่ไทยแล้วก็คุยกับพี่เต้นแล้วก็ศึกษาจากโซเวอร์ด้วยเนี่ยแจ็คตรงนี้เรายังมีความเสี่ยงสูงที่จะไปเบ็ดตามเลนจ์อยู่เยอะนะครับเพราะว่าคนที่เป็น3 เบ็ดเรเซอร์เนี่ยเขาสามารถเช็คได้เยอะพวกไพ่ A5 ต่างๆหรือเป็นพวกคู่เอสที่ติดเซตไปแล้วอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็มีอีกหลาย AX เลยนะครับเขาเช็คได้ค่อนข้างเยอะก็เลยคิดว่าแจ็คเช็คอาจจะดีกว่าแต่ผมกลัวว่าถ้าผมเช็คอ่ะเขายิงที่เธอยังไงผมก็ต้องมอบผมเลยคิดว่าบล็อกด้วย 40% ดีกว่าแล้วก็ด้วยมันความที่เป็นต้นทัวร์ด้วยเขาก็มอบถือว่าโชคดีไปครับผมไม่ค่อยชอบการเล่นแบบนี้เท่าไหร่ครับตรงที่แซมโดนเขาทรีเบสจากบิ๊กบายใช่ไหมครับแล้วเลือกคอโอเคตรงนี้อาจจะเลือกแบบถ้าเรามีสแต็กไม่มากอ่ะเราสามารถ all in ได้เลยนะแบบ35-40 บิ๊กบายหรือ45มาเผื่อ all in คู่แจ็คได้โอเคสมมติคอไปแล้วแหละแต่ฟลอปเป็น A43 3 way มี small buy เข้ามามี big buy เข้ามาแล้วก็มีเราใช่ไหมครับคือตรงเนี้ย small buy เขาจะคอด้วยแบบคู่4คู่5คู่อะไรเพื่อไปหวังเซต3 way ได้ตรงนี้บอร์ดมันค่อนข้างเข้า small buy ตรงที่เขามีเซตแล้วก็เข้า big buy ที่เขา 3 bet อ่ะด้วยเขามี A king เขามีคู่ A เขามีแบบหลาย A เลยอ่ะคือเขาอันแคปอ่ะครับแต่เรามีแคปเรนอ่ะของเรามีแบบถ้าสมมติมี A king เราคง all in ถูกไหมดีสุดก็คือแบบ A queen off A queen suit ประมาณนี้ครับแต่แซมเลือกที่จะเบสใส่เขาเป็น pre-flop raise ด้วยนะตรงนี้แซมเบสใส่เขาผมไม่ค่อยชอบตรงนี้เท่าไหร่ครับเพราะเรามีโชว์ดาวเป็นคู่แจ็คด้วยอ่ะมันมีโอกาสที่จะแบบเขาถือคู่10คู่9หรือบางคนไม่ติดแล้วเช็คโชว์ดาวอย่างเงี้ยครับหรือถ้าอย่างน้อยแบบถ้าเขามี A5 อย่างเงี้ยผมว่าเขาก็ไม่เหมาะให้เราถูกไหมก็ตรงนี้ชอบที่จะเช็คมากกว่าที่จะเบสครับแต่ไม่เป็นไรแซมเบสแล้วก็ทุกคนโฟก็เทคพอร์ตไปครับแฮนด์นี้ครับคู่10เป็นแฮนด์ที่ฝังใจผมที่สุดแล้วนะครับเดี๋ยวจะบอกว่าทำไมจริงๆตรงนี้เนี่ยเราเป็น OOP นะครับ out of position หรือว่าไม่มีตำแหน่งเนี่ยจริงๆ10ตรงเนี้ย3 bet 100% เลยนะครับเรียกได้ว่า 100% เลยบางทีอาจจะแจมตรงนี้ด้วยซ้ำนะครับถ้าเป็นทัวร์ที่แบบไม่ได้ใหญ่มากแต่ผมตัดสินใจที่จะคอไปเฉยๆเพราะว่าเราไม่เคยเล่นเกมไซส์ขนาดเนี้ยคือถ้าเป็นพวกเกมไซส์แบบ5 ดอล 10 ดอล 15 ดอลหรือ20 ดอลเนี่ยตรงนี้10ผม3 bet แน่นอนนะครับเราใหม่กับเกมไซส์พวกนี้มากอันนี้รู้เลยว่าเป็น1 mistake แน่นอนนะครับฟ
อบตกลงมาเรามีบล็อกเกอร์ทั้ง2ฝั่งนะครับเป็นทูโทนแล้วเราก็ยังเป็นโอเวอร์แพร์ที่เป็นแพร์ออนแฮนด์เป็นพวกเมทแฮนด์นะครับก็เช็คกันไปนะครับตรงนี้เรามี flush draw แต่มันเป็น king spade ผมตัดสินใจที่จะยิงตรงนี้ผมเล่นแย่มากเลยเว้ยคือผมจำได้เลยตอนนั้นนะผมคิดว่าผมยิงเพราะว่ามันเป็น flush draw เว้ยแต่ในความเป็นจริงแล้วถ้านิ่งกว่านี้หน่อยมีสติกว่านี้หน่อยเราควรเช็คที่เทิร์นแล้วรีเวอร์ตกมาไม่คอมพิวต์ฝัดดันจะไปแอร์เขาอีกด้วยพวก marginal hand อย่าง10ผมมองว่าตรงนี้ผมเล่นแบบแฮนด์นี้แบบโคตรแย่เขาคอง่ายด้วยแล้วแบบไซส์เราไม่ได้เลือกไซส์ใหญ่เราพีเทนไปแล้วว่าเราเป็น complete ปัดที่เทิร์นแต่ว่าพอรีเวอร์ปุ๊บเราไม่ได้ใช้ไซส์ที่ใหญ่เท่าที่ควรแฮนด์นี้ตรงนั้นผมมองว่าผมเล่นแบบแย่มากเลยมิสเทคแรกคือเราไม่3 bet ด้วยไซส์ใหญ่อย่างที่2คือตกคิงเนี่ยเราควรเช็คเพราะอะไรเพราะให้คนมีคิงเบ็ดไม่ว่าเขาจะเลือกราคาเท่าไหร่เนี่ยเราสามารถเลือกจะเล่นเป็นพวกเช็คคอได้อันนี้คือตอนที่มีสติคือมันเห็นทุกอย่างอะแต่ตอนเล่นจริงอะผมบอกเลยว่ามันเพรสเชอร์มันเยอะก็ยอมรับว่า10ผมเล่นไม่ดีเลยอยากคอมเมนต์ว่ากันเยอะนะครับผมแฮนด์นี้เป็นแฮนด์คู่10นะครับที่แอคชั่น P-flop แซมแค่คอเฉยๆจุดนี้ผมไม่ค่อยชอบคอเฉยๆนะครับสำหรับคู่10ที่ Small Blind เราโดนแซงได้ง่ายแล้วเราก็แบบคือเราต้อง3 bet เพื่อให้ไพ่ที่แบบแจ็ค9ที่เปิดหรือแบบควีน9อะไรอย่างเงี้ยออกนะครับแต่ตรงนี้แซมเลือกที่จะคอนะแล้วฟลอปเปิดมาเป็น4-7-2คือเราเป็นโอเวอร์แพร์ all check นะครับคือจริงๆเราต้องเช็คก่อนนะถูกแล้วผมชอบที่เช็คฟลอปจะเช็คเลสไหลด้วยแฮนด์นี้ถ้าเราแค่คอมานะหรือเรา3 bet มาแต่ถ้าเรา3 bet มาคนละเรื่องเลยเราเบทก่อนเทิร์นคิงคือคิงตกมาตรงเนี้ยแล้วมันเหลืออยู่3คนใช่ไหมผมไม่ชอบที่แซมเบทก่อนนะครับเพราะจุดนี้คือเราลีดก่อนแล้วไพ่ที่คอเราได้ส่วนมากจะชนะเราแล้วเรามีข้างหลังอีก2คนด้วยไม่ใช่คนเดียวตรงนี้ผมก็ยังไม่ชอบที่จะเบทก่อนคือผมชอบเช็คมากกว่านะครับแล้วก็วีเวอร์ตก4มาแซมเบทต่ออีกทีนึงคือตรงนี้ผมก็ไม่ชอบที่เบทตรงนี้เหมือนกันนะครับคือเราเช็คอะแล้วถ้าเขามีแบบสมมุตินะครับเขามีแบบคู่แจ็คหรือเขามีคู่9อะไรเงี้ยเขาอาจจะต้องเช็คแบ็คถูกไหมแต่ว่าตรงนี้แซมเลือกที่จะเบทเขาเลือกไพ่คอได้เลยอะคู่9ตรงนี้อาจจะหมอบหรือแบบไพ่ที่แย่กว่าแซมอะอาจจะหมอบแต่เขาจะคอเฉพาะไพ่ที่ดีกว่าแซมเพราะฉะนั้นเบทตรงนี้คือหนักครับคือแต่เราเข้าใจแซมนะว่าแซมอยากจะเบทบล็อกแต่บางทีเราเช็คเขาอาจจะมีเช็คโชว์ดาวก็ได้หรือเขาเบทใหญ่มาเราหมอบได้นะครับคู่10ตรงนี้นี่มาแล้ว A King of ไพ่ที่ไม่เคยทำให้เราได้ดีเท่าที่ควรนะครับ A King of ตรงนี้เรา plus 1นะครับตำแหน่งเดิมเลยแต่ที่เปิดแจ็คผมยิงเปิดไปราวๆ 2.3 นะครับมีคนคอมา1คนนะครับอันนี้จริงๆอยากให้เขาคอมากกว่าไม่ค่อยอยากให้เขา3 bet นะครับเพราะว่า A King ผมไม่ค่อยอยากเล่น3 bet พอเท่าไหร่เราค่อนข้าง conservative นะครับเรากลัวปัก King ครับแต่เป็นflush draw ของทางฝั่ง spade ตรงนี้ผมต้อง c bet อยู่แล้วนะครับผมเลือกไซส์ 2,500 ให้เขาคอได้นะครับให้พวก flush ยังคอตามมาอยู่เพราะว่าเรา unblock spade หมดเลยเทิร์นปากเป็น king ตรงนี้เราติดทริปแล้วนะครับสายหน้า1ทีแล้วก็แท็บเช็คอันนี้เหมือนจะรู้งานนะครับผมเช็คแบ็กผมแบบโอ้พอร์ตไม่ใหญ่เลยคราวนี้รีเวอร์ตกเป็น2 สเปดตรงนี้ผมคิดว่าเราต้องทำอะไรบางอย่างนะครับเพราะว่าฟลัชก็คงยิงที่เทิร์นมั้งอันนี้คิดว่าเนี่ยเขาคอครับผมคิดว่าเขามีคิงเหมือนกันครับแต่อาจจะเป็นคิงอื่นโอกาสมันน้อยแหละเข้าใจแต่ว่าเขาน่าจะอาจจะเป็นพวกคิงควีนซัมติงแพนนี้ A King of ผมยิงฟลอปผมเช็คที่เทิร์นแล้วผมไปยิงรีเวอร์ตรงนี้เนี่ยพอไปรันเซิร์ฟเวอร์นะครับ GTO ชอบให้ยิงที่เทิร์นต่อด้วยเนี่ยเพราะว่า GTO ไม่ได้มองแค่เปอร์เซ็นต์ทางคณิตศาสตร์แต่เขามองด้วยว่าคุณpretend ว่าคุณ represent เป็น king เบิ้ล king ทำไมคุณถึงเช็ค GTO เขามองเรื่องพวกนี้ด้วยนะครับอันนี้พูดไว้ก่อนเลยว่าผมไม่ได้เข้าใจ GTO แบบ 100% นะครับ
แต่พอเข้าใจอยู่ว่ามันคงอยากให้เราดับเบิลบาร์เรลตรงนี้ครับเพื่อที่คิงยังเป็นคิงอยู่นะครับผมจะไม่ให้แบบวีคสักสตรีทเลยก็ถือว่าถ้าเต็ม10แฮนด์นี้ก็อาจจะเล่นได้สัก 6.5 แล้วกันนะครับแฮนด์นี้เป็นแฮนด์ A King ก็จากที่ดูแซมเล่นนะแซมเรสปกติเลย UTG เราต้องเรสอยู่แล้วก็โดนคอจากคัตออฟนะครับฟลอปเปิดมามี King 18ตรงนี้มันเป็น flush draw มันเป็นแบบตรงกลางอ่ะมันคอนเนคกันได้เยอะเขามีโอกาสที่เขาจะ draw ได้แบบหลายไพ่เลยเราต้องเบสอยู่แล้วครับตรงนี้แล้วแซมก็เบสถูกวันนี้ผมชอบที่แซมเบสนะครับเทิร์นตกเป็น King อีกที่นึงคือจริงๆตรงเนี้ยผมไปนั่งเปิด GTO ดูแล้วคือตอนแรกผมบอกแซมว่าเฮ้ยเช็คดีกว่าแล้วก็พอมานั่งคิดดีๆเฮ้ยจริงๆบอกมันเวทเว้ยแล้วเราสามารถเบสได้ value ได้พอมานั่งคิดไปคิดมาเฮ้ยเบสมันก็เป็นออปชันที่ดีเหมือนกันพอเปิด GTO ปุ๊บอ๋อมันมิกซ์แทนนี้มันเป็นเบสก็ได้ครับเช็คก็ได้แต่ถ้าเราเบสล่ะเราอยากเอาอินที่ river ถ้าเราเช็คที่เทิร์นเราควรเช็ค river ต่ออีกทีนึงมันคือมันเหมือนเป็น2ทางเลือกในการเล่นเลยแล้วแซมเลือกเช็คครับแล้ว river 2แซมเลือกเบสเขาคอโอเคจุดนี้ถ้าผมเลือกเช็คที่เทิร์นใช่ไหมผมเลือกแล้วผมจะเช็คที่ river อีกทีนึงเพราะว่า river มันไม่ได้เกี่ยวนะครับคือมันไม่ได้เกี่ยวอ่ะมันเป็น2อ่ะแล้วให้เขาบลัฟอยู่ดีถ้าเขาถือแจ็คเก้าเขาทำไงเขาไม่มีโชว์ดาวเขาต้องบลัฟอยู่นะถูกไหมครับแต่เรามีคิงเราคอหรือเราเรสกลับได้เลยตรงนี้ก็เลยคิดว่าถ้าผมเช็คเทิร์นผมจะเช็คริเวอร์อีกทีนึงแต่ถ้าผมเบสเทิร์นผมเอาอินริเวอร์ก็ตรงนี้ก็แล้วแต่คนที่จะเลือกเล่นในเทิร์นนะเพราะบางแฮนด์มันก็เป็นมิกซ์แบบนี้เลือกยังไงก็ไม่ผิดครับคนนี้ต้องบอกก่อนว่านะครับอันนี้คือเลเวลมันเลเวลสุดท้ายแล้วนะครับใกล้จะหมดเดย์วันแล้วแล้วพี่คนนี้เนี่ยอินโฟในโต๊ะคือคนนี้บลัฟเยอะมากนะครับเขายิงเปิดมา 2x 2004นี่คนนี้หูคนนี้ค่อนข้างอารมณ์หงุดหงิดนะครับโฟโคตรแรงเลยผมก็ยังงงๆอยู่เอ๊ะทำไมเขาเลือกไซน์นี้อ๋อด้านหลังของโฟเราเขายิงเปิดมานะครับนี่เฮดซับหรอเท่าไหร่2004ตามไปคอง่ายนะครับเพราะว่าตรงนี้เราโปรเทคบลายด้วยเอนี่ซูดอยู่แล้วนะครับเพราะว่านี่ไม่เป็นบิ๊กแบนตี้ด้วยมันก็เลยต้องโปรเทคให้มากขึ้นนะครับมันค่อนข้างแพงปรับตรงมาเป็น396นะครับเรา OOP เราไม่มีตำแหน่งนะครับตรงนี้แทบจะเช็ค 100% เลยพี่จีนเขายิงมานะครับ 2,500 กะให้พวก Trash Hand Mob แต่ว่าตรงนี้ผมคิดแล้วว่าผมไม่มีตำแหน่งด้วยอ่ะผมเล่นท่าพวกโปรดอะไรพวกนั้นไม่ได้แต่คิดว่าคนนี้โอเวอร์บลัฟเราก็เลยอาจจะต้องโอเวอร์คอร์ด้วยไพ่ที่ตก8มาก็เป็นโอเพนเดนเดดแล้วก็ตกแจ็คมาก็เป็นท็อปแพร์นะครับตรงนี้ก็เลยคิดว่าคอ1สตรีทแล้วกันถ้าเขาเช็คที่เทิร์นอาจจะดูดีอาจจะพอรู้ได้ว่าเขาถือเป็นอะไรเป็นพวกไพ่จำพวกอะไรนะครับเทิร์นตกลงมาเป็น2 hard ตรงนี้ผมเช็คนะครับพร้อมกับมองหน้านะครับเขากลัวว่าผมเช็คแบ็คครับตรงนี้เริ่มดูแล้วว่าเขาจะประมาณไหนนะพวก King Queen หรือพวก Ace High ที่ไม่ติดอะไรนะเป็นพวกจำพวก Ace High ตรงนี้ตกมาเป็นแจ็คครับเรามีโชว์ดาวแล้วผมจ่ายไปที่ 4,500 น่าจะประมาณสัก 40% ประมาณ 37-38 เขารีเลสเราตรงนี้คือตรงนี้ผมคิดนะเว้ยว่าเขาเป็นแจ็คที่ดีกว่าเราหรือเปล่าเราแพ้ตั้งแต่แจ็ค8ขึ้นไปแจ็ค9คิดว่าไม่ใช่แน่นอนเพราะว่าถ้า9เนี่ยเขาติดตรงฟลอปเขาคงยิงเทิร์นด้วยเพื่อบิลพอร์ตก็คอไปครับเขาหน้าเป็น King Queen อันนี้ผมถามเขาแหละว่าแบบ King Queen หรือเปล่าเขาก็เงียบหัวร้อนหน่อยก็ได้ไหมครับจับบลัฟแฮนด์นี้เข้าเดทูแล้วถามว่ารันดีไหมมีไพ่เล่นเรียกว่ามีไพ่เล่นดีกว่าแจ็คซัมติงอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้ maximum value ก็คือแบบเราไม่ได้ชิปมากเท่าที่ควรอันนี้ก็คือแบบการล่อนมาตอนแรกจะแบบแย่แล้วอะไรเงี้ยก็กลับขึ้นมาพอมีนิดนึงพอมีเล่นสำหรับ Day 2เดี๋ยวเจอกันต่อ Day 2ครับแจ็ค7ซูตเต็ดแฮนด์นี้ผมมองว่า Protect Buy เนี่ยน่าจะถูกต้องแล้วเพราะว่ามันเป็นซูตถูกไหมครับเราเช็คฟลอปเขายิงตรงนี้เนี่ยผมมองว่าถ้าคอนเซอร์เวทีฟหน่อยๆอาจจะหมอบตรงนี้นะเพราะว่าเราไม่มีตำแหน่งแต่ถ้าเป็นภาพกลับกันเนี่ยถ้าเราเป็น IP หรือ In Position เนี่ยตรงเนี้ยเราคอ1ครั้งเรา floating เข้าไปแล้วถ้าเขาเช็คเทิร์นเรายิงเขาอาจจะหมอบเขาจะหมอบพวก any face card ทุกอย่างแต่เนี้ยผมมองว่าข้อมูลบนโต๊ะตรงนั้นอ่ะผมรู้ว่าเขาอ่ะเป็นคน over bluff ผมเลย over call ให้มากขึ้นแล้วก็คาดหวังว่าเขาจะเช็คแบ็กที่เทิร์นซึ่งเขาก็เช็คแบ็กจริงๆเขาเนี่ยเลยรู้แล้วว่าเราก็แบบเลนจ์เขามีอะไรบ้างมีพวก Ace High ต่างๆมีพวกอะไรพวก
คิงควีนซัมติงแล้วเขามารีเลสผมที่รีเวอร์ถามว่าเราแพ้อะไรบ้างเราแพ้แจ็ค8ขึ้นไปแต่9เนี่ยตัดไปเลยเพราะว่าเขาติด9ตรงฟลอปแล้วทำไมเขาไม่บีพอร์ตที่เทิร์นเขาจะมานั่งทำตัวเป็นเล่นผิดพลาดเพื่อจะมาทำแบบรีแจมรีเวอร์อะไรเงี้ยผมเลยมองว่าเขาอาจจะเป็นคิงควีนก็ถามเขาไปเขาก็โชว์คิงมาให้ดูใบหนึ่งแล้วเขาก็ยิ้มหัวร้อนหน่อยๆก็จบไปครับแจ็ค7สูตรได้ครับแฮนด์นี้เป็นแฮนด์ที่แซมถือแจ็ค7 Defense Big Buy นะครับแล้วก็มีคัตออฟเปิดมาเราคอร์ Big Buy ฟลอปเปิดมาเป็น396 Rainbow คือแซมถือ Backdoor State Backdoor Flush แซมเช็คถูกแล้วนะครับเป็น Big Buy แล้วเราเช็คให้เขาเล่นแต่คัตออฟเบสจุดนี้เขาเบสเขามีอะไรคือเรนมันเข้าของเราหมดเลยคือถูกไหมแล้วเขาเบสด้วยอะไร A9 หรือแบบโอเคเขาเบสด้วย91เลยครับเรามีแจ็ค7แล้วบล็อกแจ็ค9ด้วยโอเคแล้วก็แฮนด์นี้เขาเบสแซมเลือกคอแฮนด์นี้ผมไม่มีโชว์ดาวผมไม่เลือกคอนะถ้าจะเล่นคือไม่เลสก็โฟไปเลยแต่ผมชอบเรสมากกว่าไพ่ที่แบบแปลกๆตรงที่ไม่เข้าเรนเขาแล้วเรามีบล็อกเกอร์ตัวหนึ่งเรามี7อย่างเงี้ยเรามี75เรามี78เรามีเรปเปอร์เซนต์ได้เยอะแล้วประเด็นคือถ้าเธอมันตก8ตกอะไรเงี้ยเราเป็นกัตช็อตแล้วถ้ามันตกถูกตัวนะเราจะเป็นกัตช็อตฝัดดอด้วยนะจุดนี้ผมเลยชอบที่จะเรสมากกว่าครับเรสแล้วก็ให้เขาจบไปเลยจบแฮนด์นี้ไปเลยถ้าเขาไม่มีอะไรก็หมอบถ้าเขาคอมาตกตัวที่เราเล่นต่อ equity เยอะเราก็เบสต่อริเวอร์ถ้าสมมติติดก็อินเล่นแบบนี้ดีกว่าครับคือถ้าเล่นคอโอกาสที่เราจะชนะด้วยโชว์ดาวแจ็คมันยากมากๆไงแล้วเราจะไปลุ้นติดมันเหนื่อยเราสู้เราเรสให้เขามีโฟร์คิตตี้ดีกว่าตรงนี้แซมเลือกที่จะคอเทิร์นเป็น2ฮาร์ดก็เช็คเทิร์นนะครับริเวอร์แจ็คแซมเบสเขาเรสคอเขาโชว์ดาวออกมาก็ถือว่าวินแต่ว่าจริงๆแล้วแทนนี้เราอาจจะเล่นท่าได้ aggressive กว่านี้ครับ69,600พอเล่นต่อได้ เดี๋ยวพี่นัทพี่นิวแข่งไฟล์ C ไฟล์ D เดี๋ยวเราไปเชียร์เขากันดีกว่าก็จริงๆตีสัก70,000แล้วกันมันขาด400เอาเป็นว่าเราเล่นตามที่แบบเรามีแล้วกันหลังๆยอมรับว่ารันดีจริงมีแจ็คมีผู้เอ็นมาบ่อยมากแต่สติลบายอะไรเงี้ยรีเล็กเขาหมอกอะไรเงี้ยก็กินได้แค่แบบพวกยิงเปิดเราได้คนผ่านเข้ารอบ Day 2 แล้ว1คนคิวต่อไปนะครับเดี๋ยวตามไปดูพี่นัทโอเคชิดไปลุยกันต่อพรุ่งนี้เจอพรุ่งนี้ครับนี่ผมต้องรอไปได้คนเลยคู่7เจอคู่ A สลิปกันนิดหน่อยตามสูตรเอคิงเจอพ็อกเก็ตฟีดลุกเลย